แล้วเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรฮะได้มีการประมวลมาอีกนี่นะเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรบอกว่าทุกคนครับพี่ท็อปคนสนิทของแดดดี้พิธาสสระยองเขตที่โรงงานไฟไหม้น่ะแอบมาเยี่ยมชมเรือรบสหรัฐด้วยค่ะแล้วก็ลงภาพฮะก็คือคนนี้นะไม่ธรรมดายืนติดกับท่านทูตสหรัฐด้วยแล้วพอมาเป็นสสพรรคที่หัวหน้าพรรคเคยโจมตีเรื่องการจัดซื้ออาวุธเนี่ยนะก็เลยถูกตั้งคำถามว่าตกลงเนี่ยต้านเฉพาะอาวุธที่ไม่ได้ขายจากสหรัฐใช่ไหมก็น่าคิดถ้าเป็นเรือดำน้ำจากอเมริกาเนี่ยคงจะไม่ต้านใช่ไหมแบบเนี้ยถ้าเป็นเรือพิฆาตจากสหรัฐก็คงจะไม่ต้านใช่ไหมนะแต่ต้านเฉพาะเรือจากฝั่งจีนยุทโธปกรณ์จากฝั่งจีนใช่ไหมในขณะที่แนวร่วมม็อบ3 นิ้วบางส่วนที่ล้ำเส้นไปก็ถูกดำเนินคดีแบบนี้แต่สสนะบรรดาพลพรรคสีส้มที่เคยออกมาปั่นมีทหารไว้ทำไมไม่มีใครเคารพกันแล้วเปลี่ยนจากงบซื้ออาวุธไปซื้ออย่างอื่นก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าคิดเห็นอย่างนั้นจริงหรือไม่เห็นหรือสถานการณ์ความมั่นคงทั่วโลกปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรแต่พอมาดูจริงๆแล้วปรากฏว่าหรือจริงๆเขาก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอกเพียงแค่เขาต้องการโจมตีทหารไทยเพราะเวลาเจอทหารอเมริกันเวลาเจอกองทัพของสหรัฐเจออาวุธของสหรัฐอเมริกาเขาก็ไม่ได้ต่อต้านอะไรฮะดูชื่นชมซะด้วยซ้ำคุณโดมนะได้มีการโพสต์โดยนำแบนเนอร์ทหารมีไว้ทำไมที่นายพิธาเนี่ยเคยโพสต์เอามานำเสนอประกอบกับข้อความของสสพรรคก้าวไกลแล้วก็แนวร่วมพรรคก้าวไกลที่มีโอกาสได้ขึ้นไปเยี่ยมเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาเนี่ยตัวหัวหน้าพรรคเนี่ยทหารมีไว้ทำไมไม่มีใครเขาใช้เรือดำน้ำเรือรบกันแล้วเขาใช้เรือประมงลุกกันนะแต่ลูกพรรคสมาชิกพรรคพอมีโอกาสได้ขึ้นไปเรือบรรทุกเครื่องบินได้ขึ้นไปดูอาวุธของฝั่งอเมริกันเท่านั้นแหละโอ้โหบอกโอ้โหเทคโนโลยีใหม่โหมันเลิศมากนี่มันสิ่งมหัศจรรย์ที่มนุษย์เนี่ยสร้างขึ้นมานะย้อนแย้งเหมือนกันแล้วชื่นชมถึงขนาดว่าถ้าไปดูสังเกตนะใน Facebook นะของคุณน้ำนิชนันนะได้มีการโพสต์แล้วได้รับการสนับสนุนด้วยนะอ้าวแบบนี้คือโปรโมทเหรอคือต้องซื้อโฆษณาสปอนเซอร์โฆษณาให้คนเห็นเพิ่มพูดง่ายๆใช่นั่นแสดงว่าภูมิใจนำเสนอไงเฮ้ยแล้วนี่มันเรื่องอาวุธนะนี่มันอาวุธนะแต่เนื้อหาที่โพสต์เนี่ยก็คือเรือลำนี้ทำให้เห็นเทคโนโลยีมหัศจรรย์ที่มนุษย์สร้างขึ้นใช้งานทางทะเลขอเก็บรูปภาพเป็นความทรงจำดีๆเอาไว้นะคือดูเหมือนภาคภูมิใจเนี่ยดูเหมือนไม่ได้มีการต่อต้านเรื่องอาวุธอะไรสักเท่าไหร่นะแล้วเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรฮะได้มีการประมวลมาอีกนี่นะเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรบอกว่าทุกคนครับพี่ท็อปคนสนิทของแดดดี้พิธาสสระยองเขตที่โรงงานไฟไหม้น่ะแอบมาเยี่ยมชมเรือรบสหรัฐด้วยค่ะแล้วก็ลงภาพฮะก็คือคนนี้นะไม่ธรรมดายืนติดกับท่านทูตสหรัฐด้วยคุยอะไรกันบ้างนะรูปแบบนี้สสไม่ยอมลงต้องไปหาจากที่อื่นมาลงไม่ใช่รูปที่สสเขาลงเองเหรอคะเนี่ยเพจเขาไปหามาจากที่อื่นนะแต่ว่าเป็นภาพของตัวพี่ท็อปนะแล้วยืนคู่กับท่านทูตสหรัฐตัวท็อปด้วยนะท่านท็อปเหมือนกันพี่ท็อปก็คือคนที่มีลูกศรสีส้มๆชี้ลงมานะคะครับแล้วอีกโพสต์หนึ่งของวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรสำรองนะคะทุกคนคะพรรคก้าวไกลต้องมีคำตอบคือตั้งคำถามไปที่พรรคก้าวไกลเลยค่ะสสก้าวไกลจังหวัดชลบุรีใช้พรีวิลเลจหรือเปล่าทำเรื่องขึ้นไปชมเรือรบอเมริกาแล้วพาคนที่ไม่ใช่สสขึ้นไปด้วยแต่ชาวบ้านหมดสิทธิ์นะคะสสกับคณะไปถ่ายรูปโอ้โหมีทั้งรูปคู่กับอาวุธรูปคู่กับทหารอวยต่างๆนานาไม่เหมือนกับที่คอยด่าทหารไทยอยู่ตลอดแฮชแท็กทหารมีไว้ทำไมแล้วก็นำเสนอมาเป็นภาพชุดนะคะซึ่งถ้าเราลองสังเกตก็จะเห็นว่ามีทั้งตัวของคุณสสมีทั้งผู้ติดตามนะคะซึ่งชาวบ้านทั่วไปเนี่ยขึ้นไปไม่ได้อยู่แล้วแล้วใช้อะไรไปติดต่อถึงขึ้นไปได้แล้วพอมาเป็นสสพรรคที่หัวหน้าพรรคเคยโจมตีเรื่องการจัดซื้ออาวุธเนี่ยนะก็เลยถูกตั้งคำถามว่าตกลงเนี่ยต้านเฉพาะอาวุธที่ไม่ได้ขายจากสหรัฐใช่ไหมก็น่าคิดถ้าเป็นเรือดำน้ำจากอเมริกาเนี่ยคงจะไม่ต้านใช่ไหมแบบเนี้ยถ้าเป็นเรือพิฆาตจากสหรัฐก็คงจะไม่ต้านใช่ไหมนะ
แต่ต้านเฉพาะเรือจากฝั่งจีน ยุทโธปกรณ์จากฝั่งจีนใช่ไหมตกลงในต้านเพื่อใครเท่านั้นต้องถามแล้วแหละอย่ามาอ้างว่าต้านเชิงหลักการว่าไม่ต้องซื้ออาวุธกันแล้วนะไม่ใช่แล้วล่ะถ้าแบบนี้ตกลงต้านเพื่อใครตกลงต้านจีนใช่ไหมถ้าแบบนี้อันนี้คือคำถามในโลกโซเชียลแล้วจริงๆเนี่ยจุดยืนของรัฐบาลไทยปัจจุบันหรือแม้กระทั่งรัฐบาลยุคนายกพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่ได้เลือกฝั่งหนึ่งฝั่งใดนะใช่เราก็ฝึกร่วมกับสหรัฐอเมริกามาโดยตลอดแล้วก็มีการฝึกร่วมกับฝั่งจีนด้วยครั้งเนี้ยที่เป็นที่ฮือฮาก็เพราะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดใหญ่มาเทโอโดรูสเวลล์แล้วก็มีกองเรือพิฆาตที่คอยอารักขาแบบนี้มาอันนี้คือข้อมูลเพิ่มจากแฟนเพจ Defense Info TH นะเขารวบรวมภาพแบบ Exclusive มาเอาเราไปดูความคึกคักทีนี้เพราะว่าไอ้กลุ่มที่มีการไปด้อยค่าพอมีเรื่องนี้มานะบอกว่าเป็นโอกาสที่ทหารอเมริกันจะได้สัมผัสกับซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็ไปคิดแต่เรื่องเดียวด้อยค่าประเทศตัวเองจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้มาเพื่อเรื่องนั้นเรื่องเดียวภาพชุดนี้ครับดูภาพเต็มๆทีนี้นี่คือภาพที่ Defense Info ไทยเนี่ยนำเสนอเป็นภาพตลาดนิมิตใหม่คือจัดอยู่ที่แหลมฉบังการมาเยือนของเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐเนี่ยไม่ใช่มาครั้งแรกเขาเคยมาก่อนหน้านี้แล้วแต่ครั้งนี้มาเนี่ยประมาณ 6,000 คนแล้วใน 6,000 คนเนี่ยเป็นผู้หญิงเนี่ยประมาณ1 ใน 3นะเป็นทหารอเมริกันผู้หญิงเนี่ย1 ใน 3เยอะนะคะแล้วมีคนไทยด้วยเพราะฉะนั้นเขามาเนี่ยไม่ใช่ว่าลงปุ๊บจะไปแต่เรื่องเดียวเรื่องเพศเนี่ยในภาพนี่จะเห็นมีทั้งทหารอเมริกันผู้หญิงซึ่งเป็นหนึ่งในกำลังพลที่มาพร้อมกับเรือชุดนี้ด้วยครับแล้วเข้ามาเนี่ยเขามีจัดตลาดนะคนที่ยังไม่ได้ไปพัทยาก็ช้อปปิ้งอยู่แถวนี้นี่ครับเป็นตลาดเขาเรียกว่าตลาดนิมิตใหม่แหล่งซอฟต์พาวเวอร์ไทยที่แหลมฉบังเห็นไหมเนี่ยแล้วนอกจากนี้บนตัวเรือบนตัวเรือซึ่งภารกิจที่ทางกองเรือของสหรัฐอเมริกาที่เข้ามาปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเขาออกมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนี่คือโอกาสที่เขาได้เทียบฝั่งที่เมืองไทยแล้วก็บางส่วนก็มีช่วงเวลาบางช่วงที่ได้ขึ้นไปเที่ยวแต่ในขณะเดียวกันก็เปิดโอกาสให้มีการประสานงานขึ้นไปดูบนเครื่องบินขึ้นไปดูบนเรือด้วยใช่ไหมเนี่ยอันนี้ก็คือความสัมพันธ์อันดีระหว่างกองทัพเรือแล้วก็สถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยให้สื่อมวลชนไทยบางส่วนได้ขึ้นไปเยี่ยมเรือสัมภาษณ์ผู้บัญชาการเรือผู้บังคับการเรือแล้วก็มีสสรวมไปถึงคนที่ไม่ใช่สสแต่มีคอนเนคชั่นได้มีโอกาสขึ้นไปด้วยรวมไปถึงคนที่เคยด่าเคยโจมตีเรื่องอาวุธสงครามด้วยพอมีโอกาสได้ขึ้นไปบ้างก็เห็นโพสต์ดีอกดีใจตกลงที่ผ่านมาเนี่ยต่อต้านเรื่องอาวุธหรือเพียงเพราะไม่มีโอกาสได้เข้าไปใกล้แต่พอมีโอกาสได้เข้าไปใกล้เนี่ยก็รู้สึกภาคภูมิอกภูมิใจถึงขั้นเอาไปโพสต์แล้วก็ซื้อโฆษณาให้คนเห็นเพิ่มด้วยซ้ำยิงสปอนเซอร์ยิงแอดอะค่ะเนี่ยแต่ว่ากองเรือที่มาเนี่ยนะถ้าดูภาพกว้างทีนี้อันนี้คุณเบียร์ฟรีดอมได้มีการโพสต์คือเป็นกองเรือที่มาเป็นขบวนใช่มีเรือพิฆาตอยู่รอบๆคือเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยต้องพร้อมกับกองเรือพิฆาตซึ่งคอยอารักขาเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยก็จะมีเครื่องบินอยู่บนเรือแล้วเครื่องบินเนี่ยเวลาขึ้นบินเนี่ยก็โจมตีทางไกลแต่ขณะเดียวกันตัวเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยก็จะต้องมีคนคอยปกป้องนี่ครับอันนี้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมเป็นภาพเพิ่มจากคุณเบียร์ฟรีดอมเพราะว่าโอกาสที่จะได้เห็นแบบนี้น้อยนะที่จะเข้ามาบ้านเราส่วนนี้จากแฟนเพจแหลมฉบังเครือสหพัฒน์แหลมฉบังก็ได้มีการลงคลิปนี้เพื่ออำลาเพราะว่ามาเนี่ยก็สร้างความคึกคักทางเศรษฐกิจแล้วก็เป็นสีสันให้กับคนในพื้นที่แถบนั้นเนี่ยเขาก็ลงเป็นคลิปเลยเป็นภาพที่จอดอยู่เทียบท่าเรือเลยเนี่ยนานๆจะมีมาแบบนี้คือครั้งนี้เราได้เห็นไงว่ามันมีคนบางกลุ่มที่จะไม่ให้เรียกว่าชังชาติได้ยังไงมันดูย้อนแย้งกับพฤติกรรมในอดีตนะคะพอเรือบรรทุกเครื่องบินมาทหารอเมริกันมา
แล้วเขามาเนี่ยด้วยความสัมพันธ์อันดีนะแล้วไปด้อยค่าประเทศตัวเองว่าเขามาลงปุ๊บพูดอยู่4 คำอย่างเงี้ยแล้วจะลงไปอีกเรื่องเดียวทั้งที่จริงมันไม่ใช่ ค่ะ ด้อยค่าประเทศตัวเองสนุกปากอย่างเงี้ยแล้วก็รวมไปถึงเป็นกลุ่มที่ชอบแอบอ้าง ชอบพูดให้ตัวเองดูดีเรื่องสิทธิความเท่าเทียมกันทางเพศอย่างเงี้ยแต่มีโอกาสเมื่อไหร่แบบนี้ทันทีเลยนะแล้วอ้างว่าเป็นคนหัวก้าวหน้า ค่ะ นะแต่จริงๆเนี่ยพัทยาบ้านเราเนี่ยแหล่งท่องเที่ยวพัทยาเนี่ยคือมีเรื่องสถานบริการเนี่ยอันนั้นใช่อยู่แล้ว แต่ความสวยงามของพัทยามันไม่ใช่ด้านนั้นด้านเดียว นี่คือมุมมองทางอากาศของเมืองพัทยานะฮะอันนี้จากแฟนเพจ The Earth เนี่ยเป็นภาพมุมสูงฮะซึ่งจะเห็นว่าความเป็นเมืองเนี่ยแทบไม่ต่างจากเมืองตากอากาศสวยๆในต่างประเทศที่มีชื่อเสียงระดับโลกเลยนะ ค่ะ มองจากมุมสูงแล้วเนี่ยนะฮะสวยงามทั้งทะเล สวยงามทั้งภูมิประเทศ ค นะ วา ฮะ มเป็นเมืองนะคะ มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ